ครับตอนนี้ก็น้ำมันหมดอยู่กลางอ่าวทำไงดี มองไปทางซ้าย ก็ไกลแสนไกล มีแต่ความเบื้องหวัง มองไปทางขวา ก็ไกลแสนไกล ข้างหน้าก็ไกลอีกข้างหลังก็ไกลอีกจะทำยังไงดีนะ โอ้ ตอนนี้มีสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือช่วยเหลือตัวเองครับ เดี๋ยวอีกสัก5 นาทีคนถ่ายจะช่วยพาย เพื่อไปสู่จุดหมาย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามันไกลขนาดไหน นู่นแหละครับที่มองเห็นลิบลิ่วนู่นแหละ เราต้องพายไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ ก่อนที่ตะวันจะตกดิน ชีวิตมันเศร้า แดกเหล้าดีกว่า